สวัสดีค่ะวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะมาเมาเรื่องที่เราค่อนข้างจะเนิร์ดค่ะก็คือเกี่ยวกับ Netflix ค่ะคือจริงๆดูทั้งหนังดูทั้งซีรีส์หลายๆที่นะคะแต่ว่าตอนนี้ที่กำลังดูบ่อยที่สุดก็คือแอปพลิเคชัน Netflix นั่นเองค่ะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้อยู่นะคะรบกวนกด subscribe ก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ฝนนะคะมาเข้าเรื่องดีกว่าก็วันนี้นะคะจะมาเมาส์เกี่ยวกับ Netflix ที่ฝนชอบดูนะคะหลายๆครั้งเนี่ยเวลาคนถามว่าเวลาว่างชอบทำอะไรเราจะตอบว่า Netflix ถูกถามต่อว่าคืออะไรแล้วดูอะไรในนั้นวันนี้ก็จะมาตอบคำถามเหล่านั้นให้ทุกคนได้รู้กันนะคะสิ่งที่ฝนชอบดูนะคะหลายๆคนอาจจะคิดว่าซีรีส์เกาหลีแน่ๆเลยถ้าใครได้ยินเนี่ยก็จะค่อนข้างตกใจเพราะฝนชอบดูหนังฆาตกรรมลึกลับสอบสวนอะไรก็ตามที่มีความมิสทีเรียสค่ะนั่นคือฝนเองค่ะสำหรับการดูหนังของฝนเนี่ยหรือว่าดูซีรีส์ต่างๆนะคะฝนจะโหลดเอาไว้ก่อนถึงไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถดูได้ค่ะดังนั้นฝนจะดูเช่นออกกองบางวันเนี่ยเรามีซีนเช้าแล้วก็เย็นเลยฝนก็จะมีบัลลังก์เก้าอี้พระราชาที่ฝนจะดูไว้นะคะก็จะกางเก้าอี้แล้วก็อยู่ในโลกส่วนตัวค่ะดู Netflix ก็จะดูเฉพาะตอนที่ว่างจริงๆถ้าดูตอนกลางคืนเนี่ยก็จะลิมิตตัวเองว่าโอเคนะเที่ยงคืนนี่คือควรจะนอนและก็จะดูแบบมีลิมิตเรื่องที่กรี๊ดเลยนะฝนว่าฝนชอบ My Hunter คือหนังเกี่ยวกับการสืบสวนคดีฆาตกรรมนะคะเจ้าซีรีส์ตัวนี้จะพูดถึงประมาณว่าเหมือนเอาใจเราอะไปแทนฆาตกรว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ในหัวเขาคิดอะไรอยู่เหมือนเราแบบคิดแทนฆาตกรทำพฤติกรรมแบบฆาตกรอะไรเป็นเหตุจูงใจให้เขาทำสิ่งนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องนี้เป็นซีรีส์ในดวงใจค่ะเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่เพิ่งกรี๊ดมากกรี๊ดแบบทุกคนต้องได้รู้ว่าเรื่องนี้มันดีต้องเป่าประกาศให้ทุกคนรู้ก็คือ Us and Them ค่ะเป็นหนังจีนคืออันนี้พี่โต้งบรรจงที่เป็นผู้กำกับของ GDS อะค่ะพี่เขาแชร์ใน Facebook เขาแล้วก็ถามมันเป็นเกี่ยวกับอะไรเขาบอกว่าเป็นเรื่องของ relationship แล้วก็โอเคเข้าไปดูปรากฏดูบนเครื่องบินน่ะร้องไห้ตัวโยนอายคนข้างๆเขาก็มองว่าอีเนี่ยเป็นอะไรแล้วก็แบบเขินๆนะคะดูซีรีส์อยู่คือพล็อตเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้ตื่นเต้นคือเป็น relationship ที่ไม่สมหวังแต่ว่าด้วยภาพด้วยมูดแล้วก็การแสดงของทั้งสองคนอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นคู่รักกันจริงๆมันเห็นถึงความสัมพันธ์เห็นถึงครอบครัวแล้วมันอินอ่ะคืออยากให้ดูมันดีมากที่สุดเรื่องที่2 King's Speech ค่ะเป็นหนังโรงเนอะคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินกันแล้วอธิบายมันก็จะสปอยไปนิดนึงเอาเป็นว่าเรื่องนี้ดีค่ะอยากรู้ไปพันทิปเดือกันนะคะไม่อยากเล่ามากเดี๋ยวจะหมดอรรถรสเรื่องถัดไปค่ะ The Intern เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอยู่ในวัยเกษียณแล้วแต่ว่ามีบริษัทหนึ่งรับเข้ามาทำงานแล้วทำงานกับผู้บริหารผู้หญิงที่ค่อนข้างจะแบบทำอะไรรวดเร็วเป็นสไตล์วัยรุ่นมันมี relationship ที่แบบความสัมพันธ์แบบพ่อลูกมันดูเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนร่วมงานคือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วน่ารักมากแล้วรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตของทั้งคู่มีคุณค่ามากขึ้นเหมือนเติมในส่วนของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันถัดมาอันนี้เพิ่งมีโอกาสได้ดูก็คือเรื่อง The Grand Budapest ค่ะเซตติ้งก็คือโรงแรมหนึ่งชื่อ The Grand Budapest เนี่ยแหละแล้วก็มีสตอรี่แล้วว่าเจ้านายลูกน้องมีมุกตลกมันโบ๊ะบะเป็นมุกสไตล์ฝรั่งด้วยอะคือดูไปก็ขำไปแล้วก็จะมีมูดที่แบบบางพาร์ทมันก็จะเศร้าเล็กๆนะคะแต่โดยรวมเนี่ยคือสนุกแล้วก็เซตติ้งสวยมากก็เลยไปสืบมาว่าที่เขาถ่ายเนี่ยอยู่ที่ไหนสรุปว่าจริงๆแล้วมันเป็นห้างนะคะอยู่ที่เดสเดนประเทศเยอรมันเราก็เลยตั้งใจว่าจะไปตามรอยแต่ตอนเนี้ยเขาปิดปรับปรุงอยู่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเปิดให้เข้าถัดมาเรื่องนี้เศร้ามาหนังเศร้าอีกแหละผมไม่แน่ใจว่าฝนออกเสียงถูกไหมนะ Schindler's ประมาณนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามนาซีคือในช่วงนั้นมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรเงี้ยสตอรี่ก็คือเล่าในช่วงนั้นทั้งการที่เข้าไปในห้องที่โดนลมควันหรือว่ามีบุคคลที่ช่วยชีวิตคนในสงครามครั้งนั้นได้หลายร้อยคนแล้วก็มันก็จะมีอีกเรื่องนึงแยกออกมาว่าแบบอยู่วันหนึ่งอ่ะคนเหล่านี้มานั่งอยู่ในที่เดียวกันโดยที่ผู้ชายคนที่ช่วยออกมาไม่รู้และสุดท้ายอ่ะก็มาบอกว่าเป็นพวกเขานี่แหละที่แบบคุณอ่ะช่วยเซฟชีวิตเอาไว้เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังเชิงสารคดีก็มีประวัติศาสตร์อยู่ในนั้นด้วยก็ค่อนข้างจะหดหู่ครบแล้ว5 เรื่องสำหรับหนังค่ะเรื่องหลักนะคะ My Hunter ค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นเราก็จะไม่อธิบายอะไรมากไปดูกันเองแต่พ่วงเป็น Alienist ค่ะสไตล์เดียวกันแต่ว่าเป็นคนละช่วงเวลา The Alienist เนี่ยค่อนข้างจะเป็นยุคที่เก่ากว่าการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบคนละสมัยกันอะอันนี้ก็ตามหาฆาตกรต่อเนื่องเหมือนกันน่ากลัวเรื่องต่อมา Stranger Things เด็กๆน่ารักมาก
เล่นกันเก่งมากแล้วก็โตไวมากคือ Stranger Things จะมีภาค 3 ออกมาเร็วๆนี้อันนี้เกี่ยวกับห้องวิทยาศาสตร์เนี่ยมันปล่อยพลังงานสัตว์ทดลองตัวทดลองออกมาแล้วก็มันเป็นมนุษย์กลายพันธุ์อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เห็น relationship ของเพื่อนเห็นถึงพลังงานอะไรบางอย่างมีความตื่นเต้นน่าสนใจอยู่อันถัดมาอันนี้มาจากหนังสือนิยายเรื่อง The End of the Fucking World ถ้าใครเคยอ่านนิยายมาก็น่าจะอยากมาดูตัวซีรีส์อยู่แล้วแหละเรื่องนี้ก็เป็นผู้ชายผู้หญิง2 คนมันเปิดเรื่องมาความหมวดปมหนึ่งแต่พอเรื่องดำเนินไปคาแรคเตอร์ของตัวละครมันเริ่มเรียนรู้กันอะแล้วมันก็เปลี่ยนไปตามซิทูเอชันมีความโตขึ้นมีความเรียนรู้ขึ้นพูดยากมากเลยอะแต่ว่าดีอะดูเหอะอันถัดมานะคะนาคอสพาโบรหรือเอสโกบาปราโบเท่มากเป็นเกี่ยวกับพ่อค้ายาเสพติดนะคะมันจะมีความแบบเล่ห์เหลี่ยมมีความเก่งมีความหลบหลีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ภาพสวยสนุกถัดมานะคะเกี่ยวกับการปล้นโจรกรรมMoney Heist มันมากเราจะได้เห็นคาแรคเตอร์หลายตัวเนาะและแต่ละคนเราเห็นภูมิหลังว่าทำไมเขาเป็นคนแบบนี้สิ่งที่เขาแสดงออกมาเป็นยังไงหรือสถานการณ์มันบังคับให้เขาต้องทำเรื่องอะไรบางอย่างเป็นเกมจิตวิทยามากๆไปดูเลยค่ะมันก็ประมาณนี้แหละค่ะสายสารคดีบ้างนะคะจริงๆนี่เป็นสายสารคดีมากเรื่องแรกนะคะ Evil Genius คือ Evil Genius เนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะคะทำเป็นสารคดีแบบเป็นภาพข่าวเลยแหละคือจะมีภาพทั้งภาพเหตุการณ์จริงทุกสิ่งอย่างคือเรื่องมันเปิดมาที่ว่าอยู่ๆมีหนุ่มส่งพิซซ่าคนหนึ่งโดนเอาระเบิดรัดคอไว้แล้วเรื่องก็ไขคดีต่อจากนั้นว่าเขาเป็นใครเป็นเหยื่อหรือเป็นหนึ่งในผู้ร้ายสืบสาวราวเรื่องมีบุคคลโยงใยซึ่งแต่ละคนมีความน่าสงสัยดูมีความไซโคเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือความตื่นเต้นในจุดนั้นนะเรื่องต่อมาเรื่องนี้เศร้ามากคือดูแล้วหดหู่มันคือชื่อเรื่องว่า November 13 Attack on Paris ค่ะวันที่13 พฤศจิกายนมีก่อการร้ายเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสเหมือนกราดยิงแล้วก็ขับรถออกมากราดยิงคนเสียชีวิตเยอะมากเขาก็เล่าเรื่องพร้อมมีภาพเหตุการณ์ที่มันเศร้ามากคือไม่รู้จะทำไปทำไมเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญก็ลองไปหาดูแต่ว่าถ้าไม่ชอบคนหูก็ไม่ดูดีกว่าเพราะใจจะเสียมากๆถัดมานะคะ Trafficker อันนี้เป็นสารคดีเลยค่ะตอนนี้มีประมาณ5 ตอนแต่ละตอนก็จะสืบในแต่ละเรื่องไปไม่ว่าจะเป็นฆ่าแรดเอานอมีเรื่องการค้าทองในประเทศเนี้ยว่าเบื้องหลังการค้าทองมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับการขายไตจริงๆแล้วการขายไตถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายเจ้าสารคดีเนี่ยก็พูดถึงทั้ง2 ฝั่งที่เป็นผู้ป่วยที่การที่เขาได้ไตมามันเป็นเหมือนการต่อชีวิตของเขาคนที่ขายไตก็ต่อชีวิตของตัวเองแต่มันก็มีพ่อค้าคนกลางที่โกงราคาเป็นสารคดีที่แบบมันคิดได้2 แง่มุมก็น่าตื่นเต้นดีต่อไปอันนี้มาเบาๆบ้าง minimalism คือดูแล้วเราก็อยากเป็น minimalism เขาก็จะอธิบายว่า minimalism คืออะไรคำว่า minimal มันเทียบได้กับคำว่าพอเพียงอะคือใช้ของที่จำเป็นอะไรจำเป็นใช้อะไรที่ได้มาคือได้มาด้วยความพอใจแล้วอยู่ในจุดนั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะอธิบายแล้วก็พูดถึงความสุขความเป็น minimalism ก็ดีอบอุ่นดีดูแล้วก็ได้แนวคิดแง่หนึ่งสุดท้ายแล้วอันนี้เป็นเรื่อง The Confession Tape อันนี้ยังไม่ได้ดูนะคะแต่ปักหมุดเอาไว้ว่าจะดูก็เป็นสืบสวนสอบสวน Confession Tape มันคือเรื่องเกี่ยวกับการสารภาพเนาะบางทีตำรวจเขาก็จะตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็จะมีผู้ร้ายเนี่ยสารภาพเล่าเรื่องราวทั้งจริงทั้งไม่จริงหรือจะแก้ตัวต่างๆในคดีที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสได้ดูในจุดนั้นค่ะก็ตื่นเต้นดีค่ะนี่คือความชอบของฝนใน Netflix นั่นเองค่ะฮอร์โมนเดอะซีรีส์มีใน Netflix นะคะกดเข้าไปดูค่ะล่าสุดคืออาซันเดมค่ะอาซันเดมหนูชอบเขาหนูรักเขาในอาซันเดมค่ะเป็นฉากที่อยู่ๆกล้องก็แพนขึ้นมามุมสูงมองลงไปเหมือนเป็นห้องของเล่นอะแต่ฉากดีมากไปดูเองจะนึกออกว่าเป็นฉากไหนEvil Genius ควรหาดูนะคะคือมันดีผลเบลไงคะในฮอร์โมนนะคะแล้วก็The Promise นะคะหรือว่าสัญญาใจของคาไฟเดย์ก็ลงใน Netflix เหมือนกันนะคะดูได้ค่ะคำถามค่ะหมดแล้วเหรอคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมไปตามดูกันนะคะแบบว่าจะชอบนะคะ